ทีนี้ผู้ที่ได้คุณธรรมหรือการบรรลุธรรมจากดอกไม้ต่างๆเนี่ยมันมากมายในข้างพุทธกาลยกตัวอย่างเช่นนางภิกษุณีองค์หนึ่งเรียกว่านางโสนภิกขุณีเป็นคนบวชเมื่อแก่อายุสมมติว่าเกือบจะ80 ปี70 ปีก็แล้วกันเมื่อแก่แล้วบวชเมื่อแก่เมื่อบวชมาไปแล้วเนี่ยไปอยู่บ้านภิกษุณีอื่นเขาแต่ภิกษุณีอื่นภิกษุณีหนุ่มเขาก็มีความขยันหมั่นเพียรในทำข้อวัดปฏิบัติไปเรื่อยๆมีความรู้ดีเพราะเขาบวชก่อนคนบวชก่อนต้องมีอาวุโสกว่าคนบวชใหม่ถ้าคนบวชก่อนจะเป็นอายุน้อยก็ตามอายุ10 ปี20 ปีก็ตามเขาถือว่าเป็นผู้อาวุโสถ้าคนบวชใหม่อายุ50 ปี60 ปี80 ปีก็ตามถือว่าเป็นคนพันเตก็ผู้น้อยต้องเคารพกราบไหว้กับผู้บวชก่อนไม่ใช่ว่าเอาอายุนะเอาการบวชเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการเคารพเชื่อถือกันนักบวชเป็นอย่างนั้นในข้างนั้นก็เหมือนกันภิกขุณีหนุ่มเขาก็บวชก่อนหลายปีเนี่ยภิกขุณีแก่คนนี้บวชเข้ามาไม่กี่วันก็มาถูกวาระการอยู่รักษาศาลาการรักษาศาลาที่ก็ดูแลหลายอย่างหนึ่งปัดกวาดเช็ดถูสิ่งสกปรกโสโครกในศาลาหลังนั้น2ปูเสื่ออาสนะตั้งกาน้ำร้อนน้ำเย็นสำหรับพระภิกขุณีอาวุโส3เพื่อดูแลกันดอกไม้เชิงเทียนต่างๆธูปเทียนดูแลให้สะอาดนี่คือหลักการของระเบียบของวาระการประชุมถึงเวลาก็ตีระฆังเงี้ยขึ้นมาภิกขุณีอื่นเขาก็ลงมาศาลาก็มานั่งที่ตามที่จัดเอาไว้ตามอาวุโสเนี่ยเขาทำกันทีนี้เมื่อถึงวาระภิกขุณีแก่คนนี้เรียกว่านางโสนภิกขุณีนางก็เป็นวาระต่างๆคือว่ายังไม่ชำนาญในการทำจิตวัดเหล่านี้นางก็ไปวิ่งไปก่อไฟขึ้นมาเมื่อก่อไฟขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปเอากาน้ำมาใส่น้ำมาตั้งในกองไฟเอาไว้กลัวจะไม่ทันงานไม่ทันการกลัวพิคุณเขาจะด่าเขาจะว่าพอไฟลุกขึ้นนิดหน่อยนะครับวิ่งไปหาทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูสังลมศาลาปูเสื่อปูอาสนะตั้งกาน้ำร้อนน้ำเย็นเอาไว้คือน้ำร้อนคือว่าจะไปใส่ภิกขุณีเอาแก่ๆนะเพื่อไปฉันกับยาทีนี้พอเสร็จแล้วก็วิ่งไปดูนั่นน่ะไปดูตัวหมู่หิ้งพระก็แล้วกันตัวหมู่มีดอกไม้แจกันต่างๆมีอะไรบ้างดอกไม้จุดไหนตัวไหนมันเหี่ยวแห้งก็เอาไปทิ้งไปเอาดอกไม้ที่สวยๆงามๆมาใส่แทนที่เอาไว้ขางทูบกระถางทูบเหมือนกันก้านทูบจะมันหมดก็ทิ้งไปเก็บทิ้งไปทำความสะอาดอยู่เสมอแล้วก็ตั้งเชิงเทียนขึ้นมาตั้งเทียนเอาไว้ตั้งทูบเอาไว้นี่นางทำอย่างนั้นขณะทำงานทั้งหมดอื่นอย่างนั้นไฟที่ลุกมาในก้นหม้อที่กำลังเกาต่อไฟแล้วก็เดินดับไปนะก็ลืมไปเสียคนแก่ทำงานลืมหน้าลืมหลังคือลืมมาดูว่าไอ้หม้อที่เราตั้งไฟไว้แล้วน่ะมันเดือดร้อนมันเดือดหรือยังร้อนหรือยังไฟดับหรือยังนั่งไม่คิดถึงเลยนี่ไม่คิดถึงเพราะเมากับงานอื่นไปแล้วอันเมาจริงๆคือมาเมาในหิ้งพระในโต๊ะหมู่นั่นเองนี่เมาใหญ่ แล้วก็มาจัดสรรดอกไม้ต่างๆเพื่อประดับประดาให้เกิดความสวยงามในโต๊ะหมู่นั้นเชิงเทียนก็มาตั้งเอาไว้ธูปก็มาตั้งเอาไว้ดอกไม้ก็มาใส่กันเอาไว้ทีนี้เมื่อตั้งออกมาดอกไม้เก่าที่ออกมาจากโต๊ะหมู่นั่นน่ะก็ยังกองไว้อยู่จะกองไว้นี่ของใหม่แล้วนะอันนี้ของเก่าจะไปทิ้งขณะที่ยังไม่เอาไปทิ้งนั่งกำลังดูของใหม่ของเก่าเนี่ยให้มันเหมือนไอ้มันลักษณะการต่อเนื่องกันว่าเนี่ยของเก่าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยของสิ่งนี้เป็นของที่สดสวยงดงามดีดอกไม้ดูวันวานนี่ก็สดสวยดีแต่วันนี้ดอกไม้เมื่อวานเนี่ยดูนี่มันร่วงเลยไปแล้วร่วงลาไปแล้วสีสันต่างๆก็ไม่มีอะไรสดสวยขึ้นไปแล้วนี่ดอกนี่มันเคยสวยมันก็ไม่สวยเพราะมันแก่นั่นเองก่อนนั้นจับก้านทูบขึ้นมาก้านหนึ่งหรือ2ก้านก็มาดูอีกในก้านทูบเนี่ยสมัยที่ไฟยังไม่ไหม้มันก็เป็นทูบข้างบนก็มีดอกทูบธรรมดาแต่เมื่อถูกไฟไหม้ไปแล้วเนี่ยมันทูบเป็นดอกทูบต่างๆก็หมดไปเหลือแต่ก้านทูบอย่างเดียวนางมีปัญญาคิดอย่างนั้นแล้วไปจับขี้เทียนขึ้นมาไอ้ขี้เทียนที่มีอยู่เนี่ยมันก็จุดที่วันวานนี้
เทียนทั้งเล่มดอกยาวๆเนี่ยจุดไปเมื่อไฟก็ไหม้ไปเทียนเป็นเล่มก็หายไปจะได้ก็หมดไปไม่มีเทียนเล่มนั้นเลยนี่ธรรมชาติของมันแล้วก็ดูของใหม่ที่ว่าของใหม่ดูนี่ก็ดูสิทูบดวงนี้อีกวันนี้ก็หมดไปโดยการทูบอย่างเดียวดูที่ว่าเทียน2 เล่มหรือ2 ดอกตั้งอยู่เนี่ยเมื่อจุดไปแล้วก็ไม่อีกกี่ชั่วโมงก็จะหมดไปดอกไม้ที่เราตั้งสง่าสวยงามทั้งหมดเนี่ยดูที่ว่าพวกนี้ก็ร่วงโรยไปหมดไม่มีอะไรสวยต่อไปนางเราจะน้อมเอาดอกไม้ทูบเทียนต่างๆที่มีอยู่นะทั้งของใหม่ของเก่าโอปัญญิโกคือน้อมหาตัวเองทั้งหมดว่าสังขารร่างกายเราธาตุสี่เราทั้งหมดจะเหมือนดอกไม้นี่ไหมจะเหมือนทูบเหมือนเทียนนี่ไหมเหมือนกันทั้งหมดนั่นคนเป็นมีปัญญาดีเขาคิดเปรียบเทียบกันเหมือนยังไงก็เหมือนกันคนน้อมไปว่ายุคก่อนๆสมัยก่อนๆเมื่อเราเป็นสาวรุ่นวัยรุ่นเราก็มีความสวยงามหาคนเปรียบเทียบได้ยากไปไหนกับผู้ชายกับมองหน้ามองตาแทบจะเป็นทิพตาเพราะความสวยของเราแต่บัดนี้ความสวยเราเนี่ยเมื่ออายุบุญนี่แล้วเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนมันเหมือนดอกไม้นั่นไหมความแข็งแรงความขยันความกระสับกระเส่ายสังขารร่างกายที่ว่ามาสมัยหนุ่มๆแล้วก็วิ่งไปไหนมาไหนมีความแข็งแรงทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่กลัวทำทุกอย่างเพราะกำลังวังชาเรามีนี่เช่นใดเมื่อเราแก่มาถึงจุดนี้กำลังวังชาเราหายไปไหนก็เหมือนกับว่าดอกธูปที่เราจุดไปแล้วเนี่ยมันหายไปไหนอีกใครหายไปนี้ไปไหนนี่กำลังมันหมดไปอย่างนี้มันก็ดอกธูปจะมันหายไปหมดไปรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะเหมือนดอกธูปนั้นไหมเหมือนกันอีกดอกธูปเบื้องต้นเป็นดอกธูปธรรมดาเมื่อจุดไฟไปก็ไม่ไปถ้าเกิดว่าด้วยการธูปอย่างเดียวก็นี่เช่นใดชีวิตของเราจะเหมือนการธูปเหมือนธูปเนี่ยไม่เหมือนกันอีกก็ดูเทียนนี่ว่าเทียนอันนี้เหมือนชีวิตของเราไม่เหมือนกันอีกทั้งหมดคือน้อมใจตัวเองน้อมกายตัวเองกับธูปกับเทียนให้เข้ากันได้เสมอต้นเสมอปลายนี่คือของจริงว่าชีวิตของเราเหมือนเทียนเนี่ยเทียนเราก็จุดไฟไปก็ไม่ไปแล้วก็หมดไปอันนี้ชีวิตเราก็อยู่ไปก็หมดไปเช่นเดียวกันกับเทียนนั้นกับธูปนั้นเพลิดเพลินอยู่ในการนั่งดูธูปเทียนอยู่นั้นพี่นาอยู่นั้นในที่สุดนางโสนภิกขุณีได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะธูปเทียนเหล่านั้นนี่คนมีปัญญาดีเขาทำอย่างนั้นในข้างพุทธการเขาทำกันพอบรรลุอรหันต์ปุ๊บเลยนะนางมีกับหนึ่งคือว่าเราเพ่งเทียนนะเพ่งเทียนที่จุดอยู่นั่นแหละนั่นแหละอำนาจเทียนนั่นแหละมันเป็นกระแสแห่งตบะธรรมนางได้เลยกับเตโสกสินขึ้นมาเป็นในพิญญาณอย่างหนึ่งเป็นในพิญญาณว่าเตโชกสินนางได้เตโชกสินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้นั่นก็เป็นพระอรหันต์แล้วนี่รู้ตัวขึ้นมาพอดีนางภิกขุณีหนุ่มคนหนึ่งมาเห็นภิกขุณีแก่กว่านี้ไปนั่งอยู่ในโต๊ะหมู่นั่นแหละนั่งดูเทียนนั่นนั่งดูธูปหลังเล่มนี่ใบนี่ดอกนี่นั่งดูดอกไม้อันนี้ก็ดื่มนั่นแหละพอดีภิกขุณีหนึ่งคนหนึ่งเดินผ่านมาดูเถอะภิกขุณีแก่คนนี้มันไม่เอาไหนเลยไม่ทำงานทำการหรือไฟที่ดังอยู่ก้นหม้อก่อที่ก้นหม้อของเราเนี่ยไฟดับไปแล้วน้ำเย็นไปหมดแล้วเดี๋ยวจะตีระฆังถึงเวลามาจนทันเวลาไหมเดี๋ยวจะบอกให้นางภิกขุณีแก่ด่าหัวเอานี่ภิกขุณีหนุ่มคนหนึ่งมีความหยิ่งว่าตัวเองบทก่อนนั่นแหละหยิ่งกับภิกขุณีแก่คนนี้ก็ยังไม่พูดแล้วก็แกไปอยู่กุฏหาจังหวะมันได้เวลาจะมันลงมาเพื่อจะเอาเรื่องประจานนางภิกขุณีคนนี้ให้ได้เพื่อขายหน้าไม่ได้ทีขณะเดียวกันถึงระฆังนั่งตีระฆังตียิ่งขึ้นมาภิกขุณีแก่ๆเขาก็ลงมาศาลาพอดีนางไปหาในช่วงนั้นไปดูน้ำที่น้ำหม้อเราเดือดหรือยังไปดูเย็นหมดแล้วน้ำเพราะไฟมันดับไปนานแล้วนางทำอะไรไม่ได้เกาน้ำอยู่ในหม้อนั่นแหละเอาน้ำอยู่ในกาไปตักมันมาตักมารวมกันปุ๊บนักเพ่งกสิณใส่หม้อใส่กาน้ำทั้งหมดใส่ประมาณสัก 4-5 นาทีน้ำอยู่กากันร้อนเป็นไฟขึ้นมาเปิดขึ้นมา
แล้วก็ไปตั้งไปวางไว้แถวๆนั้นตามผู้หลักผู้ใหญ่เขานั่งกันพอดีก็ภิกขุณีแก่ก็ลงมาไปยังไงภิกขุณีผู้รักษาวาระศาลาเสร็จหรือยังมีไอ้หนุ่มคนนั้นก็ดูเถอะนะถ้ามันเสร็จจริงกูจะไปว่าด่ามันต่อหน้าต่อตานั่นนะมันน้ำไม่มีน้ำร้อนไม่มีเลยเป็นน้ำเย็นทั้งหมดว่าที่นางหนุ่มๆก็ได้พูดว่าคุณแม่อันน้ำทั้งหมดไม่มีร้อนเลยมีน้ำร้อนมีน้ำเย็นทั้งหมดพี่คนนี้แกท่านนี้คนนี้ไม่สนใจกับจิตวัดข้อนี้เป็นนั่งอยู่หิ้งพระนั่งโต๊ะหมู่ทั้งหมดไม่มีการต้มน้ำร้อนเลยทั้งที่นางไม่ได้ไปจับดูว่าน้ำร้อนจริงหรือไม่ร้อนคือตะโกนไปก่อนเพื่อเอาหน้าเอาตาออกหน้าเพื่อเราเนี่ยเป็นคนที่เอาหน้าออกตาเชิดหน้าไปก่อนว่าเราเป็นคนที่ว่ารับผิดชอบแต่ไม่อยู่เป็นคนสนใจนี่พี่คนนี้อรหันต์ก็นั่งเฉยเงียบสงบเตรียมตัวพอดีก็พี่คนแก่ก็ลงไปศาลาหมดเนี่ยค่ะคือทดสอบกันพี่คนแก่เขาก็สอบว่างานไปสิถ้าว่ามันไม่ร้อนจริงๆยังจะว่ากันแล้วก็ลิ้นน้ำไปดูพอจับดูกาปั๊บสถานการณ์ร้อนวึดทันทีทำไมพี่คนแก่หนุ่มคนนั้นแต่ว่าน้ำร้อนไม่มีล่ะลูกการ้อนหมดแล้วนี่นั่นจากกันไปแล้วก็ไปถามพี่คนนี้แก่ๆท่านยังไงยังไงแม่ตอนนั้นพี่คนนี้น้ำร้อนมาจากไหนนั่นก็บอกว่าฉันก็มารวมๆที่นี่ก็ดูนิดหน่อยตอนร้อนเองแม่พูดเท่านั้นเลยนางพี่คนแก่เขารู้ว่านางโสนพี่คนนี้บวชมายังไม่ถึงเดือนท่านไปบวชมานะแล้วก็บอกว่านี่คือว่ามีพี่คนแก่คนหนึ่งเขามีปัญญาสามารถจะดูได้ว่าคนไหนเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนระดับใดเขารู้เขาจะประกาศทางสงฆ์กันมาเลยนี่ภิกขุณีแก่คนท่านนี้เรียกว่าไม่ใช่ภิกขุณีธรรมดานะเพราะจะเป็นภิกขุณีอาวุโสนะพูดง่ายๆว่าเป็นเถระภิกขุณีนั่นแหละไปกับเถระภิกขุณีว่าจะคนว่าแก่ในธรรมคือธรรมถึงใจแล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ดูที่ภิกขุณีลักษณะเนี่ยเขาเป็นพระอรหันต์ได้เพราะปัญญาของเขา